กองทัพอิสราเอลนั้นได้เรียกระดมกำลังสำรองและยกระดับระบบสกัดขีปนาวุธเพื่อรับมือการตอบโต้จากอิหร่านที่สูญเสียนายทหารระดับสูง2 นายจากเหตุเครื่องบินรบของอิสราเอลยิงขีปนาวุธโจมตีสถานกงสุลอิหร่านในซีเรียในขณะที่เรื่องราวข่าวสารต่างประเทศนั้นก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะกรณีที่สถานกงสุลของอิหร่านในซีเรียถูกกองทัพอิสราเอลนั้นโจมตีจนทำให้มีผู้เสียชีวิต7 รายแล้วก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้เรียกระดมกำลังสำรองและยกระดับระบบสกัดขีปนาวุธเพื่อรับมือการตอบโต้จากอิหร่านที่สูญเสียนายทหารระดับสูง2 นายจากเหตุเครื่องบินรบของอิสราเอลยิงขีปนาวุธโจมตีสถานกงสุลอิหร่านในซีเรียโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF เปิดเผยนะครับว่าพวกเขาได้ดำเนินการมาตรการเสริมความแข็งแกร่งของเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศและเรียกระดมพลสำรองเพื่อเตรียมความพร้อมจากการโจมตีจากอิหร่านที่ประกาศล้างแค้นจากเหตุพวกเขานั้นไปโจมตีสถานกงสุลในกรุงดามัสกัสนะครับสื่ออิสราเอลรายงานนะครับว่าอิหร่านอาจใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีอิสราเอลโดยตรงจากแผ่นดินของตัวเองแทนที่จะดำเนินการผ่านกลุ่มติดอาวุธในแนวร่วมประเทศใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเลบานอนอิรักหรือว่าเยเมนขณะที่รัฐบาลอังกฤษนั้นก็กำลังเผชิญแรงกดดันจากสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมให้ระงับออกใบอนุญาตส่งออกอาวุธไปยังอิสราเอลหลังมีเจ้าหน้าที่ชาวอังกฤษ3 คนขององค์กรการกุศลเนี่ยครับถูกสังหารจากปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซานะครับซึ่งเกณฑ์การออกใบอนุญาตส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของอังกฤษนั้นได้มีการห้ามส่งออกอาวุธที่มีความเสี่ยงชัดแจ้งว่าจะถูกนำไปใช้ในการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้านมนุษยธรรมนะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของสันนิบาตอาหรับหรือว่าอาหรับลีกนะครับที่ประกอบไปด้วย22 ชาติมุสลิมในตะวันออกกลางและแอฟริกาตอนบนออกมาเตือนนะครับว่าหากอิสราเอลนั้นส่งกำลังทหารบุกพื้นที่เมืองราฟานะครับนั่นก็คือหมายความว่ากำลังท้าเหล่าชาติอาหรับรบนะครับซึ่งทางด้านชาติอาหรับนั้นจะไม่ทนหากว่าอิสราเอลปฏิบัติการในการบุกเมืองราฟานอกจากนี้เนี่ยครับก็บอกว่าการปฏิบัติการในเมืองราฟานั้นจะทำให้ในส่วนของทางด้านมนุษยธรรมนั้นเนี่ยเกิดปัญหามากยิ่งขึ้นและมีคนเสียชีวิตนะครับแล้วก็ความขัดแย้งนั้นอาจจะถูกทำลายสันติภาพซึ่งปัจจุบันนั้นกาตาร์และอียิปต์ชาติผู้ก่อตั้งอาหรับลีกพยายามทำหน้าที่เป็นตัวกลางเจรจาระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสอย่างไรก็ตามสำหรับอาหรับลีกยังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะครับว่าจะใช้วิธีการตอบโต้อย่างไรหากอิสราเอลนั้นส่งทหารภาคพื้นดินเข้าสู่เมืองราฟาตามแผนที่พวกเขาวางกันเอาไว้ครับประเด็นเรื่องของกรณีกองทัพอิสราเอลแล้วก็อิหร่านนะคะล่าสุดนี้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะก็ได้มีร่างถ้อยแถลงโดยมีการร่างโดยรัสเซียปรากฏว่าในร่างนั้นเขามีการประนามเรื่องของการโจมตีเขตล้อมรั้วของสถานทูตอิหร่านในซีเรียที่กองกำลังของอิหร่านนั้นมีการกล่าวหาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากกองกำลังอิสราเอลแล้วก็พันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาแต่ปรากฏว่าถ้อยแถลงของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะจากการเปิดเผยของบรรดาผู้แทนทางการทูตสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรแล้วก็ฝรั่งเศสคัดค้านถ้อยแถลงนี้และยังบอกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ชัดเจนยังไม่มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ในหมู่สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่าที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอาคารที่ถูกโจมตีในดามัสกัสนั้นเป็นอาคารที่เป็นการตั้งการทูตจริงหรือไม่แต่อย่างใดขณะที่สหภาพยุโรปค่ะก่อนหน้านี้แม้ว่าจะมีการประนามเหตุโจมตีนะคะแล้วก็บอกว่าสถานที่ของคณะผู้แทนนั้นจะถูกละเมิดไม่ได้ต้องได้รับความเคารพแล้วก็มีการเรียกร้องให้ประเทศต่างๆนั้นแสดงถึงความอดทนอดกลั้นเองก็ตามแต่การที่สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสคัดค้านถ้อยแถลงนี้ทำให้รองเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติมีการโพสต์ผ่านทางแพลตฟอร์ม X บอกว่านี่คือการอธิบายอย่างชัดเจนต่อการใช้2 มาตรฐานของตะวันตกแล้วก็เป็นการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเพราะว่าถ้าไปดูในร่างที่รัสเซียได้มีการร่างขึ้นมาสิ่งสำคัญคือก่อนหน้านี้นะคะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมักจะออกถ้อยแถลงมีการประนามเหตุโจมตีต่างๆที่เป็นการโจมตีไปที่สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการทูตแต่คราวนี้กลายเป็นว่าสหรัฐอเมริกาเกิดมาคัดค้านเกิดขึ้นและถ้าเกิดไปดูเรื่องของอิหร่านที่มีการกล่าวหาว่าการกระทำนี้เกิดขึ้นโดยกองกำลังของอิสราเอลและเป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติเพราะว่าในอนุสัญญาเวียนนาปี 1961 ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูตระบุชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดว่ามีการโจมตีไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดของคณะผู้แทนนั้นสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าเป็นการละเมิดไม่ได้แล้วก็เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยค่ะครับในขณะที่วันที่5 เมษายนนะครับก็คือวันพรุ่งนี้
คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินั้นเตรียมพิจารณาร่างญัตติที่เรียกร้องให้ระงับการขายอาวุธแก่อิสราเอลเป็นเวลา6 เดือนหลังจากที่ทำสงครามในฉนวนกาซานะครับหากร่างนี้ได้รับความเห็นชอบมันจะกลายเป็นครั้งแรกที่หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนสูงสุดของสหประชาชาติใช้จุดยืนหนึ่งในสงครามนองเลือดเท่าที่เคยมีมาในกาซาร่างญัตตินี้ถูกส่งต่อมาตั้งแต่เมื่อวันที่3 เมษายนที่ผ่านมาประณามการใช้ความอดอยากของพลเรือนเป็นวิถีทางในการทำสงครามในกาซาและเรียกร้องให้อิสราเอลยึดมั่นในความรับผิดชอบทางกฎหมายในการป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทั้งนี้ร่างญัตติดังกล่าวเสนอโดยปากีสถานในนามของรัฐสมาชิกสหประชาชาติ55ใน56ชาติที่ในองค์กรความร่วมมืออิสลามหรือว่า OIC ยกเว้นเพียงอัลเบเนียจากนั้นเนี่ยครับมันยังได้รับการสนับสนุนจากโบลิเวียคิวบาและผู้แทนทูตปาเลสไตน์ในเจนีวาด้วยร่างยัตตินี้เรียกร้องให้อิสราเอลหยุดการรุกรานดินแดนปาเลสไตน์และยกเลิกการปิดกั้นฉนวนกาซาในทันทีรวมถึงยุติการลงโทษร่วมในรูปแบบอื่นๆทุกรูปแบบนอกจากนี้ร่างญัตตินี้ยังได้เรียกร้องทุกประเทศหยุดขายถ่ายโอนและส่งอาวุธกระสุนและยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับให้แก่อิสราเอลเพื่อป้องกันไม่ให้ล่วงละเมิดกฎหมายมนุษยชนระหว่างประเทศเพิ่มเติมรวมถึงฝ่าฝืนละเมิดด้านมนุษยธรรมร่างญัตตินี้ประณามการใช้อาวุธระเบิดที่ส่งผลกระทบต่อขอบเขตอันกว้างขวางโดยฝีมือของอิสราเอลในพื้นที่ชุมชนต่างๆในกาซาและการใช้ปัญญาประดิษฐ์สำหรับในการตัดสินใจด้านการทหารที่อาจนำไปสู่การก่อความผิดพลาดทางอาญาระหว่างประเทศนะครับนอกจากนั้นในร่างญัตติดังกล่าวเรียกร้องให้ประเทศต่างๆรับประกันว่าสำนักงานบรรเทาทุกข์และจัดหางานของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์จะได้รับเงินทุนอย่างเพียงพอและเรียกร้องอิสราเอลหยุดขยายการจัดตั้งถิ่นฐานในดินแดนต่างๆของปาเลสไตน์ในทันทีขณะเดียวกันนั้นร่างญัตตินี้เตือนเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลด้วยความรู้สึกต่อต้านชาวยิวที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆและเรียกร้องหยุดยิงในทันทีและเปิดทางสำหรับการเข้าถึงด้านมนุษยธรรมนะครับก็รอดูว่าตกลงแล้วร่างญัตตินี้เนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับซึ่งจะมีการลงมติกันในวันที่5 เมษายนนี้นะครับถ้ามีการพิจารณาแล้วก็ผ่านนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอิสราเอลแต่หลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกกังวลเนี่ยครับว่าญัตตินี้อาจจะไม่ผ่านเพราะอาจจะมีชาติบางชาตินั้นวีโต้หรือไม่อย่างไรครับส่วนกรณีนะคะที่เจ้าหน้าที่7 นายและ7 รายด้วยกันจาก World Central Kitchen ที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวปาเลสไตน์โดยการส่งมอบไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆอาหารเครื่องดื่มนะคะปรากฏว่าถูกกองกำลังอิสราเอลเนี่ยโจมตีแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษอย่างเดวิดแคมเมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษเนี่ยออกมาประณามถึงการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ทางอังกฤษนั้นยอมรับไม่ได้มีการเรียกเอกอัครราชทูตของอิสราเอลเนี่ยเข้าพบแล้วก็มีการพูดคุยถึงประเด็นเรื่องนี้ยังชี้ด้วยว่าสิ่งสำคัญคือทางการอิสราเอลนั้นจำเป็นต้องมีกลไกในการจัดการข้อขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการขยายความช่วยเหลือเข้าไปที่ฉนวนกาซาขณะเดียวกันยังบอกด้วยนะคะว่าการกระทำนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่รุนแรงจะต้องมีการสอบสวนอย่างรวดเร็วแล้วก็โปร่งใสที่สำคัญต้องแบ่งปันข้อมูลกับประชาคมระหว่างประเทศเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทางการทูตหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือในฉนวนกาซานั้นที่ถูกสังหาร7 ราย3 รายเนี่ยเป็นชาวอังกฤษค่ะครับนอกจากนั้นครับ